เบรกนี้เราคุยกันเรื่องของการเลือกตั้งสวตัวอย่างเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเอาละไม่ทันไรเลยนะครับแค่เลือกกันระดับเขตหรือระดับอำเภอก็มีข่าวเรื่องหัวกันมาแล้วแล้วอย่างบางคนเนี่ยนะเขาบอกว่าการเลือกตั้งสวครั้งนี้ถือเป็นการเลือกที่เลวสุดนี่ใช้คำนี้เลยนะครับไม่ใช่สภาผัวเมียแต่เป็นสภาหัวเอาละสิการทำงานโดยเฉพาะกกต.เป็นที่สงสัยเคลือบแคลงหรือเปล่าบางพื้นที่อย่างนครศรีธรรมราชก็มีข่าวแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่สามารถจะดำเนินการได้แต่มันมีเรื่องนี้จริงหรือไม่อย่างไรเราจะไปคุยกันนะครับกับแขกรับเชิญพูดคุยกันทางโทรศัพท์กับดร.ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมครับในฐานะสมาชิกวุฒิสภาปัจจุบันสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมดิเรกฤทธิ์ครับดิเรกฤทธิ์พี่ถามคำถามแรกนะครับโดยทั่วไปรวมรู้สึกอย่างไรกับการเลือกตั้งที่ผ่านมาในวันอาทิตย์นี้ก็เรียนว่าที่กกต.ประกาศเนี่ยผมก็ดีใจด้วยถ้าเขาสามารถทำให้เกิดความเรียบร้อยคิดแต่ว่าคงจะมีตัวเลขที่สำคัญอยู่3ตัวที่เราจะต้องขอข้อมูลจากกกต.นั่นก็คือว่ามีเวลา3วันที่ให้ผู้ที่กระทบสิทธิ์เนี่ยเขากำลังจะไปฟ้องศาลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีกี่รายนะฮะแล้วก็มีที่ไหนบ้างซึ่งตรงนี้ต้องให้โอกาสว่าเมื่อศาลรับเนี่ยนะจะมีประเด็นอะไรอย่างไรนะอันนี้คือตัวเลขตัวแรกนะครับตัวเลขที่2ก็คือว่าเมื่อมีการเลือกระดับอำเภอไปแล้วเนี่ยมีผู้ที่ไม่มีคะแนนเลยก็คือแม้แต่ตัวเองก็ยังไม่เลือกตัวเองเลยเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนในแต่ละกลุ่มอาชีพในแต่ละอำเภอนะครับซึ่ง2ตัวเลขนี้เนี่ยจะบ่งชี้ได้ว่าจะมีการหัวหรือไม่อย่างไรจะมีการทำผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรอันนี้เรายังไม่รวมพฤติการที่ชาวบ้านทั่วไปประชาชนที่สนใจเขาไปแอบใช้มือถือไปถ่ายข้อที่รุดผิดสังเกตอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็เรียนอาจารย์เบื้องต้นแล้วก็ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนอกจากเป็นเรื่องที่ศาลฎีกาท่านจะวินิจฉัยในเบื้องต้นในระดับอำเภอแล้วเนี่ยมันยังจะเป็นตัวเลขเชิงประจักษ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งรับประเด็นเรื่องกฎหมายอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญได้ก็คือว่าปล่อยให้คนที่ไม่ได้อยากจะเป็นสวนะฮะตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญที่จะให้เลือกกันเองเนี่ยปล่อยให้บุคคลอื่นเข้าไปเป็นผู้เลือกเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นข้อมูลให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้ประกอบการพิจารณาความขัดแย้งหรือความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายได้ครับแล้วเขาจะพิจารณายังไงครับว่าไม่มีเจตนาอยากเป็นจะเข้าไปเพื่อจะไปลงคะแนนให้กันอันนี้จะมีทางพิสูจน์ได้ยังไงครับก็ได้0 คะแนนเนี่ยครับอาจารย์ขนาดไม่เลือกตัวเองไม่เลือกตัวเองเลยไงแล้วสมัครไปทำไมครับถ้ามันมีตัวเลขเยอะๆอย่างนี้มันแสดงว่าอะไรอะฮะอธิบายได้อย่างไรใช่ไหมครับแล้วถ้าปล่อยให้คนที่ไม่เลือกตัวเองเลยแม้ตัวเองยังไม่เลือกเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันผิดเจตนารมณ์หรือไม่อย่างไรก็น่าสนใจนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับแล้วก็มีในกลุ่มไหนบ้างไงครับแล้วก็ในแต่ละกลุ่มนั้นเนี่ยที่มีเนี่ยมันจะสะท้อนเรื่องของการจัดตั้งหรือไม่จะสะท้อนเรื่องของการทำทุจริตหรือไม่อย่างไรผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่มีความสำคัญครับไอการไม่เลือกตัวเองนี่น่าคิดนะที่นี่มีอีกเรื่องหนึ่งทำไมมีหลายคนมองว่าการเลือกสวรอบนี้อาจจะขัดรัฐธรรมนูญมันมีมาตราไหนของรัฐธรรมนูญที่คนเขาสงสัยกันว่าอาจจะขัดครับก็ที่มีประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญยังต้องพิจารณามีอยู่4 มาตราก็คือเรื่องมาตรา36ว่าด้วยคุณสมบัตินะฮะแล้วก็วิธีการเลือกนะครับแล้วก็มันจะไปพันข้อมาตรา40เลือกระดับอำเภอมาตรา41เลือกระดับประเทศระดับจังหวัดและก็มาตรา42วิธีเลือกระดับประเทศแต่ซึ่งมันสัมพันธ์กันนะครับประเด็นก็คือที่เขาร้องเนี่ยว่าอาจจะขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าเป็นการเลือกกันเองในมาตรา107เลือกกันเองในกลุ่มอาชีพของตัวเองนะฮะที่เราเป็นนักกฎหมายเราจะเลือกนักกฎหมายกันเองเราเป็นวิศวกรเราจะรู้ว่าใครเก่งใครเป็นที่ยอมรับเป็นตัวแทนเราได้เราก็จะเลือกกันเองแต่การที่กฎหมายออก
แบบและก็กกตมีประกาศว่าการเลือกในรอบแรกรอบสองเลือกไขว้เนี่ยมีขั้นตอนไหนบ้างจะได้คนอย่างไรและไปเปิดช่องนะครับให้อย่างชัดเจนว่าเราจะไม่เลือกตัวเองก็ได้เลือกตัวเองหรือไม่เลือกตัวเองก็ได้นะครับตรงนี้แหละครับที่มันชี้ช่องให้ทำผิดกฎหมายมันชี้ช่องให้คนที่ไม่อยากจะเป็นสวเนี่ยเข้าไปสมัครได้ครับนะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญครับในการที่จะเป็นประเด็นวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับหลายคนเกรงว่าการเลือกสวรอบนี้อาจจะกลายเป็นโมฆะเขามองอะไรครับที่มันจะกลายเป็นโมฆะขึ้นมาก็ตรงนี้ครับถ้าเป็นกติกาที่ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็เป็นโมฆะหมดแปลว่ารับสมัครมาปล่อยให้คนทำทุจริตได้แล้วก็ไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญตรงนี้อาจจะเป็นโมฆะได้ครับที่เราก็ได้เตือนกกตไปแล้วว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าเราจะรอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นเสียก่อนจึงจะดำเนินการเลือกต่อไปไงครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็เคารพการตัดสินใจของกกตที่เราใช้คำว่าลุยไฟก็คือว่าท่านต้องรับผิดชอบเองถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้วินิจฉัยออกมาอย่างไรซึ่งถ้าเกิดขัดรัฐธรรมนูญอย่างประเด็นที่เราตั้งไว้เนี่ยก็จะเป็นโมฆะทั้งหมดทั่วประเทศครับถามคำถามสุดท้ายค่ะถ้าโมฆะใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเลือกใหม่คะตรงนี้ก็จะเป็นกกตเลยครับที่จะต้องมีทางเลือกมีวิธีการใช้ดุลพินิจใช้อำนาจที่รอบคอบแล้วก็เกิดผลกระทบความเสียหายน้อยที่สุดแต่ท่านเลือกที่จะใช้งบประมาณท่านเลือกที่จะไม่ชะลอหรือไม่หยุดการดำเนินการที่มีการทักท้วงหรือไม่หยุดดำเนินการในประเด็นที่รอการชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะนั้นกกตชุดนี้ท่านจะต้องรับผิดชอบจากมติของท่านที่มีผลให้เกิดการจัดการเลือกตั้งเดินหน้าไปครับเอาละค่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับอาจารย์ดิเรก ฤทธิ์เจนคลองธรรมนะครับสวัสดีครับแปลว่าสิ่งที่อาจารย์บอกนั้นก็มีสิทธิ์มีเขาคือจะโมฆะอันแรกเนี่ยมีคนเขาสงสัยว่าการออกแบบมาเนี่ยไอ้การที่มีไอ้กฎหมายลูกนะครับจะขัดรัฐธรรมนูญไหมก็มีคนเขายื่นไปจริงๆแล้วเขาก็อยากให้กกต.รอให้ได้คำวินิจฉัยก่อนกกต.เขาก็ไม่รอเขาเดินหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่คุณดิเรกได้พูดว่าถ้ามันโมฆะกันมันต้องเลือกตั้งใหม่กกต.ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับทีนี้ต่อไปเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องไม่เลือกตัวเองแสดงว่าไม่ตั้งใจจะเป็นอันนี้น่าสนใจเพราะเสียค่าสมัคร 2,500 ไปคนเราถ้าตั้งใจจะเป็นต้องเลือกตัวเองสิที่ไม่มีสักคะแนนเอาละไหนจะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นน่าสนใจค่ะพี่ว่าคนที่เขาไม่เลือกตัวเองเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแต่เข้าไปหัวเนี่ยนะครับเขาคิดไม่รอบคอบน่าสนใจนะแล้วนี่นะยิ่งมีข่าวรายงานมาเรื่อยๆนะอย่างเลือกตั้งสวชุมพรรอบแรกเนี่ยส่อเขาว่าจะวุ่นวายเพราะว่ามีผู้สมัครจงใจทำบัตรเสียนั่นไงนะมีไม่มารายงานตัวกว่า40 คนปล่อยให้คนที่ไม่ตั้งใจจะเป็นเข้ามาสมัครประโยคนี้จำไว้เอาละสิฮะ เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวจากกกต.นะฮะว่าจะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ